เราเคยทำอยู่ใช่ไหมนับ1 ถึง 15จะให้คนหนึ่งนับได้ไม่เกิน2 ครั้งให้นับ2 ครั้งจะนับ1 ครั้งก็ได้หรือ2 ครั้งก็ได้จะเริ่มที่กวิน2 ความหมายของเศษส่วนหนังสือเอาขึ้นมาค่ะหนังสืออยู่ไหนเอางานคนอื่นยังไม่เอาขึ้นมาเร็วเปิดไปตอนที่เท่าไหร่เปิดไปครูจะแบ่งกลุ่มให้พวกเราก่อนเราดูแล้วเราเข้าใจไหมดูแล้วเข้าใจไหมแล้วเข้าใจไหมเข้าใจนะแล้วตัวนี้มันคืออะไรเศษส่วนไม่ยังไง2 ส่วน 5เศษ2 ส่วน 5เศษ2 ส่วน 5เศษ4 ส่วน 15เศษ3 ส่วน เข้าใจแล้วนะครูมีกิจกรรมมีอยู่10 ภาพทุกกลุ่มช่วยกันนะส่งตัวแทนมากลุ่มละ1 คน ตัวแทนกลุ่มที่ 1ไหนกลุ่มที่ 1กลุ่มที่ 2กลุ่มที่ 3กลุ่มที่ 1ภาพที่ 1กลุ่มที่ 2ภาพที่ 2กลุ่มที่ 3ภาพที่ 3เรียงเลยกลุ่ม 1กลุ่ม 2กลุ่ม 3
ส่วนแล้วตัวนี้คือตัวอะไร เศษครับ อ่านว่า เศษ3ส่วน5ครับ ปรบมือให้คุณพี่เป็นรองคุณพี่เดินเข้าไปได้คุณพี่เราทำกิจกรรมตัวนี้ไปแล้ว เราเข้าใจ3 ส่วน 5เราเข้าใจแล้วครูจะให้เราทำไม่ให้เราทำจะให้เราเล่นเกมโดมิโนคือจะให้เล่นเป็นกลุ่มโดมิโนเราเล่นเป็นใช่ไหมเคยเล่นใช่ไหมโอเคแต่ตัวนี้มันจะเป็นโดมิโนเศษส่วนมันจะเป็นโดมิโนเศษส่วนก็กองมันมี3ส่วน5เดี๋ยวไม่ได้แกะมีเหรอนี่เดี๋ยวจะสิตัวใช่มีไอ้แม่เกะ1โลแกะเรื่องหาเบิ่งไม่เอาว่าใช้เบอร์1 4และอีหาคนเบิ่งไม่ได้ก็ได้ใช้ให้เอาว่าต้องใช้ตาม ดูดีๆนะดูดีๆไหนใช่เดี๋ยวตัวนี้ไม่นะตัวนี้3 ส่วน 5ตัวเลขตัวเลขไม่ได้มันต้องเอาภาพมาต่อเมื่อกี้เนี่ยเรา3 ส่วน 5ไหมมันเป็น4นั่นน่ะเอา3 ส่วน 4นั่นน่ะใช่ตัวเลขได้ตัวไหนจะได้ห้องน้ำตัวจะได้อยู่ที่กระไพเลยยกแกะไม่มีคือจับเด้อ ผู้พับมันต่อมาไม่ได้แกะพอแล้ว3 ส่วน 3มันเราต้องเอาภาพมาต่อได้ถ้าต่อตัวนี้ได้ใช่ใช่ไม่ได้ต้องไปต่ออีกฝั่งสิเอาได้พูดไงเจ้าต้องไปต่อฝั่งนู้นนี่ล่ะพี่แกมีได้1.2มีนี่ไงต่อดีๆทำพลอย3 ส่วน 5อยู่ไหนนี่เจ้าต้องมาต่อตรงนี้นี่บอกว่าเลขเขาแข่งโตพา 3 ส่วน 5นี่โตเล เป็นเหล็กเนี่ย นี่ทุกคนมันมีลองเล่นมาแล้วลองเล่นได้เกมไปแล้วเราเข้าใจไหมแล้ว
ขียนตัวเลขใช่ไหมแล้วก็อ่านว่ายังไงเขียนเศษส่วนแล้วก็เขียนคำอ่านใช่ก็เหมือนที่เราออกมาเขียนตัวนี้แหละแล้วก็เขียนตัวเล